จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวธรรมชาติของจิตที่ยังไม่ได้ฝึกฝนนั้นเหมือนปลาที่ถูกจับขึ้นมาจากน้ำแล้วโยนไปบนบกย่อมดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อจะกลับลงไปในน้ำคือกามคุณจิตของเราก็เช่นกันมันคุ้นเคยกับการไหลลงต่ำไปหาความเพลิดเพลินทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่ชอบการถูกควบคุมไม่ชอบความสงบและมักจะกระโดดไปก่ออารมณ์นั้นอารมณ์นี้อย่างรวดเร็วเหมือนลิงการชนะใจตนเองคือการรู้ทันกลมายาของจิตไม่หลงเชื่อความคิดปรุงแต่งที่จิตสร้างขึ้นมาหลอกล่อให้เราทำชั่วหรือหลอกให้เราจมอยู่กับความทุกข์ดังนั้นจิตจึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูคุกที่ขังเราไว้คุกนั้นไม่ได้สร้างด้วยอิฐหรือปูนแต่สร้างด้วยความคิดและความหลงผิดของจิตเราเอง